โลภรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชา
หัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชา
สังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิ
มินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทา
มมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูช
าอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทา
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตัง
พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตัง
ตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระ
พุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตัง
สีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอา
หังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตร
รัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุ
พโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมา
มานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธ
สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมม
โตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุ
ธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบู
โตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเช
มินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมา
มาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
ทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวัน
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตัง
โยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระ
พุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตัง
งสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอา
มานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธ
ลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทา
มิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตน
มานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธ
ปรัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชา
งฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิ
โตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเช
มินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะ
สุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิตานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบู
อาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหั
โมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุท
นังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิ
ตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพ
พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตัง
ตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธ
มานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุท
สีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยตาหัง
วันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆัปปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆัปปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆัปปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆัปปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆัปปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆัปปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัต
มานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธ
โสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมา
นีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธ
สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมม
มิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยตาหังวันทา
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ
ทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวัน
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอา
ทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวัน
สาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบู
ตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระ
ระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตัง
สีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหัง
รัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุ
วาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวัน
มานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุ
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหา
รัตสีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธั
ทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวัน
มินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัม
มาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
อาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอา
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตัง
ตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระ
พุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตัง
สีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโย
ตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยตาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธ
ไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถา
สีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหั
มานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุท
พุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมัสสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีน
นพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาทิอานังวารังวันตังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมม